กับไข่เจียวครับไข่เจียวนะครับหมดแล้ววันนี้ก็มี2 แคมป์ผมครับผม2 คนครับผมวันนี้เราจะมาอยู่กับไอหมาดูได้ดูไม่ได้ก็เดี๋ยวบอกอีกทีนึงครับผมโอเคครับผมเรามาอยู่กับไอหมาหน้าเหลี่ยมกับไอดาวครับไอดาวหมาหน้าเหลี่ยมไปมิชชั่นอยู่กับมิชชั่นแรกเลยนะผมไปดูหน่อยไหมไม่ออกก็บอกตรงมันไม่ให้ดูโถเขาพลังอะไรวะไปมิชชั่นแรกนี่มันไม่มีอะไรยากเลยเอาแล้วไปโอ้ยทำไมเริ่มจับไฟไปเข้าห้องอันนี้ไปเถอะไปจะบอกว่าเกมนี้เราเล่นมาก่อนแล้วนะครับผมเราซื้อมาได้วันหนึ่งไม่รู้มันสนุกยังไงเราต้องลองเนี่ยครับผมไปเก็บแล้วก็ exit เดี๋ยวภาษาเลยไปฮัลโหลเพชรเยี่ยมเอามาเร็วไปโอ้ยอันนี้เหวี่ยงไปเอาไม่ถึงเอาใหม่ครับผมมาเยี่ยมเฮ้ยรอรับกูด้วยแป๊บนึงรอรับกูด้วยรอรับกูด้วยเยี่ยมเอาเพชรก่อนเอาเพชรไปเราจะไปแบบรวดเร็วนะผมwhat the fuck ใครที่ผมตัดไปก่อนก็ขออภัยนะครับผมครับผมแล้วทำไมกูไปไม่ถึงวะเจอถึงอะไปลูกเย่โอ้ยเกือบตกแล้วเป็นอะไรอย่าแย่งกันสิอย่าแย่งกันเซ่มันไม่มีอะไรแล้วบนโลกโอเคแล้วก็ลงไปป่ะคือเฮียอะไรวะคือสลัดผักอะไรนะเมื่อกี้ผมพูดคำหยาบไปกำลังศึกษาปุ่มคงไม่มีใครโลกสวยนะผมเฮ้ยเพชรไปโหสุดยอดนะผมกูนึกว่ากูเข้าแล้วเคลียร์ดูคะแนนกัน1 2 3นี่ไงโหเรียนเก่งไงเรียนได้เกรดดีโอ้โหได้เกรดดีเนี่ยโหเรียนเก่งนะโถเป็นไงสุดยอดลองเล่นไปหลายด่านแล้วนะครับผมแน่นอนนะก่อนที่เราจะแคสเราก็จะไม่ซุยมาก่อนนะผมมาเพื่อนมาไปไม่ใช่อย่างนี้สิพาไปฝั่งนู้นไปเก็บเพชรข้างบนยังไงต้องไปโอเคเข้าใจแล้วมาต้องโดดมาอย่างเงี้ยเอาเฮียตกน้ำตายมันฝั่งนี้เอาตกมือเฉยเลยไปรอด้วยมีเพชรให้เก็บเยอะแยะโอ้รอด้วยไม่รับตายโอเคผมไปไม่ไปวะโอเคทำอย่างงั้นก็จบไปนะดึงว้าแป๊บเดี๋ยวไปเอาเดี๋ยวแยกกันอยู่ด้วยเดี๋ยวไปเอาเพชรเร็วสวยเพชรแล้วล่ามีเพชรป่ะเนี่ยแล้วล่ามีเพชรนะโลโอ้โหไม่มีอะไรเลยเข้ามาใหม่วะเนี่ยอุ้ยไฟแล้วจะมาต่อยกูทำไมโอเคมันลายมันตุ๋ยนี่ใช่ไหมไปแม่มาโถได้แล้วผมสุดยอดเคลียร์อีกแล้วได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่แล้วได้เกรดซีโอ้โหไม่ตบเป็นเอฟนี่ฮะมาประตูที่3อุ้ยไม่เอาอย่าทำร้ายกันสิไอ้นี่มาทกแม่งเพชรลูกบอลเก็บเช็คพอยต์แป๊บโอเคเช็คพอยต์20 วิเพชรบนเพชรล่างกูเองโอเคเจ็ดไปแล้วมาไปทำไมไม่ติดวะมัน
เดี๋ยวทำไมกูรู้สึกว่าเป็น เรียบร้อยแล้วเรียบร้อย เดี๋ยววิธีการไปแบบง่ายๆหน้าตาดีก็ใช้กันนะครับไปโอเคมาเดี๋ยวโอ้นี่มาเร็วเยี่ยมเดี๋ยวเก็บแทนอุ้ยพี่ด้วยมีรีบไปไม่เป็นไรช่วยเองได้ตายละหน้าตาดีก็ทำกันโอ้เอาเล่นอะไรเนี่ยเล่นนี่ตกไปเฮ้ย exit แต่กูไม่ไปกูมาลองมาตรงนี้ดูเรือไปเอาเล่นกันทำไมไปแล้วเกือบตายมันไม่มีอะไรนี่ไปโอเคครับผมมาโหคือแล้วแล้วกินข้าวเหรอตอนนี้เนี่ยตอนดีเสร็จเองต่อไหมครับผมต่อไหมครับไม่รู้แล้วแต่ครับผมนี่เนี่ยก็มาแล้วโอ้ไปไปด้วยไปด้วยนะนะครับผมด่านนี้เราเล่นยังวะเล่นแล้วสิเราได้ทัวร์มาแล้วเนี่ยไปเล่นแล้วเนี่ยตอนนี้ไอที่อัดคุณหลุดหรือยังครับผมผมไม่นะยังครับเยี่ยมโอ้ยตูดเลยมันชอบตูดนะฮะคนที่ชอบตูดกับเราเกี่ยวนี่ไม่ไปดีวะตัวนึงไอ้นี่ก็ส่งจังเลยไปนี่โปรเฟชชั่นอลไปต้องคนมีความเสร็จแล้วล่ะคนหนึ่งโอเคไป let's go โอ้ fuck โอเคไอ้ตกตายเลยเหี้ยมาเร็วไปเราด้วยเจ็บเพชรตัดมือให้นะปาบต้องสู้ไฟใช่ไหมเนี่ยพี่โจเอาเล่นจนได้เอาจนได้บอกให้เอาจนได้เนี่ยโอเคแล้วกันก่อนไหมโอเคได้ครับผมผมเจอกันใหม่พาร์ทหน้าครับ Goodbye ครับผมติดตามช anel ผมด้วยนะครับผมเดี๋ยวเขาจะขายผมไข่เจียวด้วยฝากกดไลค์ที่เพจด้วยนะครับครับผมบ๊ายบายครับผมเดียวเกตtomorrow goodbye and morning at the คลิปใหม่ไปแล้วเว้ย